นั้นพระพุทธเจ้าจึงจะเทศคนแต่ละคนผู้บรรลุธรรมนั้นนะต้องดูว่าพื้นฐานคนคนนั้นเขามาจากอะไรถ้าว่าคนนั้นมีพื้นฐานมาในอดีตเป็นอย่างนี้ควรจะพิจารณาอย่างไรให้อุบายนั้นแก่เขาเช่นเรื่องพระจุลบรรทกพระจุลบรรทกนั้นท่านไปได้เป็นพระอรหันต์อยู่ริมสระเที่ยวผ้าขาวไปซักกระริมสระนั้นอันนี้ก็เป็นนิสัยเดิมเป็นปัจจัยเดิมของพระจุลบรรทกคืออดีตที่ผ่านมาหลายกับหลายปีพระจุลบรรทกองค์เนี้ยเป็นพระราชามหากษัตริย์องค์ยิ่งใหญ่ในขณะนั้นพระราชาองค์นั้นได้ไปเรียบพระนครขึ้นช้างเรียบพระนครดูว่าประสบนิกรของพระของท่านเป็นอย่างไรอยู่อย่างไรกินอย่างไรขณะที่ออกเดินทางขี่ช้างไปนั้นก็ทำตัวแต่งตัวเตรียมยศเต็มที่น้ำอบน้ำหอมทาแป้งแต่งตัวเต็มที่ขณะที่ขี่ช้างไปรอบเมืองนั้นมีความร้อนจัดที่มันร้อนขึ้นมาที่เนี่ยเหงื่อที่อยู่ตามตัวต่างๆนั้นก็ไหลโสมตัวออกมาก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้าตัวเองที่มีอยู่กระเป๋าก็มาเช็ดหน้าตัวเองเมื่อเช็ดหน้าตัวเองก็เช็ดตามแขนตามตัวเองเพราะมันเหงื่อไหลออกมาเมื่อเช็ดออกมาแล้วเนี่ยก็พิจารณาดูผ้าตัวเองบอกว่าผ้าเช็ดหน้าตัวเองว่าเนี่ยผ้าเช็ดหน้าผืนนี้แต่ก่อนสะอาดดียิ่งนักเมื่อเราเอามาถูกับตัวเองแล้วอย่างนี้ความสกปรกโสโครกเกิดขึ้นมาเนี่ยผ้าสกปรกไปด้วยแต่ก่อนหน้าตาของเราเนี่ยเลี่ยงเกาเงางามทาแป้งน้ำหอมต่างๆแต่ทำไมเวลาออกมาอย่างนี้มันไม่หอมมันเหม็นสกปรกสาบคราวในตัวเองสิ่งทั้งหมดนั้นก็มาออกมาติดผ้าด้วยทำให้ผ้าสกปรกไปด้วยเราคิดว่าเนี่ยสังขารร่างกายเราแต่ไม่มีส่วนใดสวยงามแต่อย่างใดทุกส่วนมีความสกปรกทุกอย่างไปเมื่อสิ่งนั้นออกมาถูกผ้าสกปรกไปด้วยนี่ก็แบบสรุปทั้งเวทใจขึ้นมาในขณะนั้นนี่นิสัยเบื้องต้นที่สร้างขึ้นมาเรื่องการกับผ้าจากนั้นก็ตายไปหลายพันหลายกับที่ผ่านมาพระราชาองค์นั้นก็เกิดขึ้นมาในยุคพระพุทธเจ้าเราชื่อว่าจุลบรรทกพระจุลบรรทกเนี่ยพระพุทธเจ้าจะมองเห็นว่าพื้นฐานเดิมของจุลบรรทกทำอย่างไรจึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ก็มองเห็นว่าแต่ก่อนเขาเป็นพระราชาทำอย่างนี้เอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดตัวเห็นผ้าตัวเองสกปรกโสมมมันเป็นนิสัยขึ้นมาพระพุทธเจ้ายังเอาผ้าขาวผืนหนึ่งไปให้จุลบรรทกได้จับไปจับมาให้นึกอยู่ในใจว่ารัชโชหรัตนังรัชชังหรติกลับไปกลับมากลับมากลับไปเมื่อผ้าดำเราไปซักที่ริมสระก็ทำตามพระพุทธเจ้าที่สอนเอาไว้เมื่อทำให้ริมสระกับพี่นาเนี่ยผ้ามันดำอย่างไรมือเราก็สะอาดอยู่แล้วก่อนจะจับผ้าผืนนี้แต่มันผ้าดำก็ต้องซักเมื่อต้องสะอาดขึ้นมาก็พี่นาได้ว่าเนี่ยผ้ากับใจเราเหมือนกันได้ใจเราสกปรกโสโครกเพราะอะไรเพราะกิเลสตัณหาวิชชาเข้ามาหมักหมมมาเคลือบแฝงไว้ในใจตัวเองถ้าเราชำระกิเลสตัณหาวิชชาออกจากใจไปได้ก็เหมือนกับเราชำระคราบสกปรกโสโครกจากผ้านี้ไปเพียงพิจารณาเอาภาพขาวตัวนั้นมาเทียบเคียงกับร่างกายตัวเองว่าเป็นสภาพเหมือนกันมีรูปประเภทเดียวกันคือไตรลักษณ์เป็นของที่ไม่เที่ยงของสกปรกโสโครกไปในตัวทั้งหมดพี่นาไปเพียงเท่านี้พระจุลบรรทกก็เป็นพระอรหันต์ขึ้นได้ในดิมสารนั้นไปอันนี้ฐานของนิสัยของคนที่ทำมาในอดีตไม่เหมือนกันบางคนก็ไปบรรลุเป็นพระอรหันต์ในป่าช้าเอาซากศพเป็นอารมณ์บางคนบรรลุอรหันต์ดูผลไม้ต่างๆหล่นลงมาเป็นพระอรหันต์ได้
หรือบางคนในขั้นพุทธกาลน่ะเพียงว่าจุดธูปดอกเดียวก็เป็นพระอรหันต์ได้หรือจุดเทียนดอกเดียวเป็นพระอรหันต์ได้นี่ก็พื้นฐานเดิมของคนคนนั้นเขาสร้างมาอย่างไร